มึงเป็นไผวะมึงเป็นไผวะมึงเป็นไผอ๋อนี่แม่มึงมันมาจ้องเด่นนะบ่ย่านเด้กูบ่ย่านเด้กูพร้อมโดดเด้นี่กูบอกแม่กูจัดการมึงเด้อมึงมาจ้องกูเด้อแม่จัดการมันดูเนาะมันมาจ้องหน้าเดียวเดเป็นเจ้าบ้านเนี่ยนั่นน่ะจ้องบ่เซาน่ะแม่มันจ้องบ่เซาน่ะจัดการมันนะแม่กูสิกินยามึงไงยังมากวนกูเนาะปัสสาวะแมวข้างบ้านนะบ่ผ่านเด้ลงมาโว้ยกูน่ะลงมานี่ยังมาเศร้าจองกูอีกดิน่ะนะใหญ่กูได้โตนแล้วเดี๋ยวเข้าไปลูกโอ้ยเดี๋ยวเข้าไป